ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับ Pinode ครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนั่นก็คือภารกิจของ Pi Network ที่พยายามจะสร้างระบบกระจายศูนย์หรือ Decentralization แบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้จริงๆคือเป็นการออกแบบที่เน้นผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางแบบสุดๆไปเลยครับเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เลยดีกว่ามีทั้งหมด5หัวข้อหลักๆครับ 1. ปรัชญาของ Pinode 2. 3ระดับของการเข้าร่วม 3. กระบวนการคัดเลือกโนด 4. แผนงาน Testnet และ 5. เราจะมาตอบคำถามสำคัญเกี่ยวกับโนดกันครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยปรัชญาของ Pinode ครับคือถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ยเราต้องมองย้อนกลับไปที่ปัญหาคลาสสิกของโนดคริปโตแบบดั้งเดิมกันก่อนปกติแล้วกำแพงการเข้าถึงมันสูงมากใช่ไหมครับต้องใช้ความรู้ทางเทคนิคเยอะแยะไปหมดแต่ Pi Network เขาคิดต่างออกไปเลยครับลองเปรียบเทียบดูง่ายๆแบบนี้นะครับระบบอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ยเขาใช้ Proof of Work ซึ่งบอกเลยว่ากินพลังงานมหาศาลแถมยังต้องอาศัยความเชี่ยวชาญสุดๆแต่ Pi Network เลือกใช้อัลกอริทึม Stellar Consensus Protocol หรือ SCP ครับระบบนี้เจ๋งตรงที่มันใช้กลุ่มความน่าเชื่อถือหรือที่เรียกว่า Security Circles จากกลุ่มคนที่ขุดผ่านมือถือนี่แหละมารวมกันจนกลายเป็นกราฟความน่าเชื่อถือระดับโลกเลยค่ะ และนี่แหละครับคือการออกแบบที่เน้นผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางจริงๆแทนที่จะต้องมานั่งงมกับระบบที่ซับซ้อนยุ่งยากคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆก็สามารถช่วยรักษาความปลอดภัยให้เครือข่ายได้แค่ติดตั้งโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปครับจบเลยไม่ต้องมีฟาร์มเซิร์ฟเวอร์ยักษ์ใหญ่ให้วุ่นวายเข้าสู่ส่วนที่2กันครับ3ระดับของการเข้าร่วมระดับแรกเบสิกสุดเลยครับเรียกว่าคอมพิวเตอร์แอปคือมันเป็นการยกเอาอินเทอร์เฟซจากแอปมือถือมาไว้บนจอคอมพิวเตอร์ให้สามารถเช็คยอดแชทคุยหรือดูคอนเทนต์ต่างๆได้ชิวๆโดยที่ยังไม่ต้องรันบล็อกเชนเบื้องหลังใดๆเลยครับขยับขึ้นมาอีกนิดที่ระดับโนดครับระดับนี้คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานจะเริ่มทำงานหนักขึ้นอีกหน่อยโดยการช่วยตรวจสอบความถูกต้องของบล็อกเชนและส่งธุรกรรมต่างๆแม้จะยังไม่ได้เข้าร่วมการหาฉันทามตินะครับแต่ในอนาคตระดับนี้แหละที่จะช่วยแชร์ทรัพยากรส่วนรวมของเครือข่ายและระดับท็อปสุดก็คือซุปเปอร์โนดครับนี่คือกระดูกสันหลังของบล็อกเชนพายเลยหน้าที่ของเขาคือการหาฉันทามติบันทึกธุรกรรมลงเครือข่ายและคอยอัปเดตสถานะล่าสุดให้กับโนดอื่นๆแน่นอนว่าหน้าที่สำคัญขนาดนี้ก็ต้องแลกมากับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียรและออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงครับส่วนที่3กระบวนการคัดเลือกโนดแล้วถ้าอยากเป็นโนดต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนง่ายมากครับเริ่มจากดาวน์โหลดและติดตั้งซอฟต์แวร์ Pinode จากนั้นก็กดกรอกใบสมัครที่อยู่ในตัวโปรแกรมได้เลยแล้วก็ทำตามคำแนะนำเพื่อติดตั้งแพ็กเกจทางเทคนิคต่างๆให้เรียบร้อยครับแต่เดี๋ยวก่อนครับไม่ใช่ว่าสมัครปุ๊บแล้วจะได้เป็นปั๊บนะทางคอทีมเขามีเกณฑ์คัดเลือกที่ค่อนข้างเป๊ะเลยทีเดียวผู้สมัครต้องออนไลน์ 24 ชั่วโมงเน็ตต้องแรงและนิ่งเปิดพอร์ตเราเตอร์ได้สเปคคอมทั้ง CPU และ RAM ต้องถึงแถมยังดูประวัติการมีส่วนร่วมกับชุมชนและ Security Circles ด้วยนะครับใครที่ผ่านด่านพวกนี้แล้วยืนยันตัวตนผ่านก็เตรียมตัวทำหน้าที่ได้เลยมาถึงส่วนที่ 4 ครับแผนงาน Testnet การสร้างเครือข่ายระดับโลกต้องใช้เวลาครับแผนงานของ Testnet เลยแบ่งเป็น 3 ระยะหลักๆเริ่มจากขั้นตอนการคัดเลือกเพื่อทดสอบฮาร์ดแวร์ก่อนต่อด้วยขั้นตอนการปรับปรุงที่จะมีการเทสการรับโหลดหนักๆและสุดท้ายคือ Live Testnet ที่โนดจะได้ลองรันข้อมูลจริงๆในสภาพแวดล้อมจริงครับจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคือ Pioneer เขาใช้แนวคิดที่เรียกว่าการกระจายศูนย์แบบค่อยเป็นค่อยไปในช่วงแรกเขาจะยังมีชั้นระบบที่รวมศูนย์ไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อให้จำลองสถานการณ์และเทสระบบแบบรวดเร็วได้เหมือนการซ้อมรบล่ะครับพอทุกอย่างลงตัวปุ๊บเขาถึงจะถอดการรวมศูนย์นี้ออกเพื่อก้าวเข้าสู่เมนเน็ตอย่างเต็มรูปแบบและส่วนที่5ตอบคำถามสำคัญเกี่ยวกับโนดครับเรามาลุยคำถามยอดฮิตกันเลยดีกว่าคำถามแรกซอฟต์แวร์ Pinode บนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับแอปบนมือถือที่เรากดขุดกันอยู่ทุกวันอธิบายง่ายๆคือมันทำงานเสริมกันครับกฎเหล็กยังเหมือนเดิมเป๊ะคือ1คนมีได้แค่1บัญชีและ1โนดเท่านั้นการขุดเหรียญจะยังทำบนมือถือเหมือนเดิมครับส่วนตัวเดสก์ท็อปมีไว้สำหรับเช็คยอดแชทและรันเครือข่ายไม่มีการแย่งกันขุดแน่นอนคำถามที่2เรื่องฮาร์ดแวร์ครับรันโนดแล้วคอมจะพังไหมกิน CPU หรือสูบแบตเตอรี่หรือเปล่า
สบายใจได้ครับ ถ้าใช้งานแค่ฟีเจอร์พื้นฐานแทบจะไม่กระทบเครื่องเลย แต่ถ้ายกเครื่องเปิดโหมด Node หรือ Super Node เต็มรูปแบบเมื่อไหร่ แน่นอนครับว่ามันต้องดึงทรัพยากรเครื่องทั้ง CPU RAM Hard Disk และอินเทอร์เน็ตไปใช้ประมวลผลเครือข่ายบ้าง เป็นเรื่องปกติของการรันโนดครับคำถามที่ 3 ไฮไลท์เลยครับรันภายโนดแล้วจะได้รางวัลอะไรไหม อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าในช่วง Testnet จะยังไม่มีรางวัลจากการขุดสำหรับโนดนะครับ เพราะช่วงนี้เน้นการเก็บข้อมูล และทดสอบระบบล้วนๆ เพื่อที่ทีมงานจะได้เอาไปออกแบบกลไกให้รางวัลที่มันเวิร์กและแฟร์ที่สุดในอนาคตนั่นเองครับ คำถามถัดมาสำหรับสายเทคครับ ซอฟต์แวร์ Pinode เป็น Open Source หรือเปล่า เปิดโค้ดให้ดูไหม ข่าวดีครับ องค์ประกอบในส่วนของบล็อกเชนจะเป็น Open Source ทั้งหมด โดยเขาจะเอาไปวางไว้บน GitHub เลยเพื่อให้สมาชิกในชุมชนที่สนใจเข้าไปช่วยกันดู ช่วยกันพัฒนาได้ ถือว่าโปร่งใสและเปิดกว้างสุดๆไปเลยครับ มาถึงตรงนี้ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเรามีระบบบัญชีแยกประเภทระดับโลก ที่เปิดให้คอมพิวเตอร์ทั่วไปของคนธรรมดาอย่างพวกเรา เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนได้จริงๆ สิ่งนี้จะเข้ามาพลิกโฉมอนาคตของเงินดิจิทัลไปได้ไกลแค่ไหน มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามต่อมากๆเลยล่ะครับสำหรับการสรุปข้อมูลในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย อ๋อ หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ